ดำเป็นสีดำจริงหรือฮ่าจับปลาได้แล้วกินข้าวอ่ะกินข้าวเป็นยังทำไมมันถึงเป็นสีดำทั้งตัวเลยล่ะน้ำทะเลก็เป็นสีดำด้วยนี่พวกเราคงไม่ได้มาถึงทะเลดำกันแล้วหรอกนะยางรถยนต์เลยอ่ะยางล้อรถเลยอ่ะจริงๆแล้วทะเลดำไม่ได้มีสีดำนะนี่คงเป็นเพราะมีคนขุดเจาะเอาน้ำมันใต้ทะเลไปใช้มากมายจนมันรั่วออกมาในเมื่อไม่ได้มีสีดำแล้วทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นทะเลดำล่ะเพราะมันเป็นทะเลที่อยู่ในภาคพื้นดินของซิปยูเรเชียชายฝั่งทิศใต้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวกรีกเปอร์เซียตุรกีเพื่อเขาใช้สีมาเป็นสัญลักษณ์กำหนดทิศของทะเลแห่งนี้โดยสีเขียวหรือสีฟ้าแทนทิศตะวันออกสีแดงแทนทิศใต้สีขาวแทนทิศตะวันตกและสีดำแทนทิศเหนือดังนั้นทะเลที่อยู่ในส่วนทิศเหนือจึงเรียกว่าทะเลดำยังไงล่ะในศตวรรษที่ 20 ด้วยปัญหามลพิษปนเปื้อนอยู่รุนแรงทำให้ทะเลดำนั้นได้กลายเป็นทะเลที่ดำสมชื่อเลยทีเดียวมากินปลาเผากันเถอะในเมื่อจะมาได้แล้วก็อย่าให้เสียของเลยปั้งปลานี้มันเปื้อนน้ำมันแกเอามาเผาได้ยังไงอย่าโยนทิ้งนะถึงเป็นเจ้าสละก็ต้องมีจรรยาบรรณแกจะทำให้ที่นี่กลายเป็นทะเลดำจริงๆหรือไงเดี๋ยวมาชมต่อไปนะครับ